ก็ในไลฟ์หลอดพีมเป็นรับบทเป็นฟ้าค่ะก็คือจะเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนที่ส่วนตัวคือเขาเป็นคนที่ช่างสงสัยแล้วก็มีความแบบอยากจะค้นหาอยากจะรู้ให้ได้ว่าแบบสิ่งนี้มันคืออะไรใช่ก็เลยจะเป็นคนที่เป็นคนแบบดำเนินเรื่องว่าแบบเรื่องมันจะไปตรงไหนนะอะไรอย่างงี้ก็แบบเขามีความเก่งและความกล้าที่เกินวัยมากๆนะครับสำหรับผมรู้สึกว่าด้วยเด็กวัยมัธยมแบบนั้นจะมีความกล้าที่จะมาเผชิญกับเรื่องพวกนี้จะพร้อมที่จะไปสู้พร้อมที่จะไปเจอกับมันพร้อมที่จะตามหาความจริงพร้อมที่จะช่วยอาจินสืบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเขามีความกล้าความนักสู้มากๆเลยคือด้วยช่วงวัยที่อาจจะไม่ได้ต่างกันมากมันก็เลยยังมีความแบบความอินเซปกันอยู่บ้างแต่ไอ้ที่มันแบบต่างกันก็คือจะเป็นเรื่องของแบบความนิ่งมากขึ้นเขาจะเป็นคนที่มั่นคงแบบหนักแน่นมากกว่าพีมใช่ทั้งแบบท่าเดินท่าอะไรมันจะมีความรู้สึกฟรีอะไรอย่างนี้คือมันจะมี movement อะไรบางอย่างที่หลังจากถ่ายเสร็จพีมแบบติดมาจากเขาด้วยนะพี่แบบมันจะชอบแบบอะไรแบบนี้มันแบบเป็นโดยไม่รู้ตัวพี่ก็ค่อนข้างแตกต่างอยู่นะค่อนข้างแตกต่างอยู่ผมว่าด้วยเนื้อเรื่องที่มันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้จะได้เจอในชีวิตประจำวันเท่าไหร่หรือว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงในชีวิตคนปกติมากเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับมันเลยจะทำให้ตัวเนื้อเรื่องที่เจอแต่ว่าถ้าถามในเรื่องของคาแรคเตอร์ของฟากับน้องพีมเนี่ยผมว่าก็อาจจะมีความที่กล้าที่จะทำความกล้าที่จะเจอกับสิ่งอันตรายเหมือนกันมั้งนะครับเพราะว่าในกองในระยะในขณะที่เราถ่ายด้วยกันเนี่ยเราก็เห็นถึงความกล้าของน้องความสู้ของน้องในซีนที่แบบอาจจะต้องแอคชั่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่จะถ่ายพร้อมที่จะเต็มที่กับงานพรีมได้บทฟ้าเพราะว่า2เหตุผลหลักๆคือเราโฟกัสเรื่องเคมีของตัวละครของคู่ฟ้าจินมากซึ่งก็อย่างที่เคยบอกว่าพอเราย้อนกลับมาคิดเรื่องนี้ปุ๊บเราก็ค่อนข้างสบายใจเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวินกับพรีมเป็น2คนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีออร่าข้อที่2ก็คือว่าฟ้าเป็นตัวละครที่เล่นยากมากและเป็นตัวละครหลักของเรื่องที่ต้องอยู่และต้องแบกอินิกมา4 ตอนนี้ให้ได้แล้วมันโหดร้ายกับนักแสดงจริงๆอะไรเงี้ยพาร์ทเนี้ยพอเราได้เจอพรีมมาก่อนโอเคเรารู้แล้วว่าพรีมทำได้พรีมมีพรสวรรค์เราเชื่อว่าพรีมจะสามารถเป็นฟ้าแล้วแบกเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นพอเอา2ข้อนี้มารวมกันสุดท้ายก็เลยเป็นพรีมแล้วเราก็มั่นใจมากๆว่าพรีมจะเป็นฟ้าที่ดีได้แต่ว่าตอนเรียนดีกว่าพยายามแบบรีเฟรชให้ชัดกว่านี้นะเนี่ยได้เท่านี้บทของฟ้าค่ะเขาจะเป็นเด็กที่ช่างสืบช่างสงสัยแบบเห็นอะไรแบบแปลกๆหน่อยเขาก็จะแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมุมมองยี่หวาหนูรู้สึกว่าฟ้าอยากรู้อยากเห็นทุกเรื่องแล้วก็มีความพยายามที่จะรู้ให้ได้แต่ก็บางทีก็ไม่ได้รอบคอบเป็นเพื่อนที่น่ารักนะแล้วก็ฟ้าเป็นคนเรียนเก่งด้วยทำอะไรอะเช็คกล้องสปีดฟ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงคนนึงที่อยู่ในโรงเรียนนี้แล้วก็เป็นคนที่เป็นห่วงเพื่อนคอยเอาใจใส่เพื่อนแล้วก็จะเป็นคนที่รู้แบบเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนค่ะหน้าต่างครับเป็นดีมิลลี่น่าจะถ่ายเร็วถ่ายทันสุดยอดเป็นงานสิผมต้องชมน้องก่อนว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่รับและส่งอารมณ์ของคู่นักแสดงเนี่ยได้ดีมากๆทำให้เรารู้สึกว่าเราช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นหรือว่าช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแต่ว่าเราอาจจะโชคดีที่ความซิงค์ความคอนเนคของเรา2คนเนี่ยมันมีมากๆกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับรวมถึงที่เราเคยทำงานร่วมกันมาแล้วด้วยอะไรอย่างนี้ครับทำให้เรารู้จังหวะซึ่งกันและกันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นตอนที่เราส่งไปน้องก็รู้ว่าจะต้องรับอารมณ์เรายังไงหรือว่าช่วยส่งอารมณ์กลับมาให้เราได้ยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับก็รู้สึกว่ามันทำงานได้ง่ายขึ้นมันรู้จังหวะกันโอ้พี่เป็นคนที่แบบทำให้เราประทับใจมากๆได้อยู่เสมอแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆอีกอะไรเงี้ยอย่างที่บอกคืออินิกมาเป็นโปรเจกต์ที่ยากมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แบบบางทีให้เกิน100ให้แบบ
ให้150ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์พยายามเป็นอย่างมาก ที่จะเป็นฟ้าและกลืนฟ้าเข้าไปให้ได้ แอคชั่นหัน การถ่ายทำอะฮะพอฟ้ามันเป็นตัวละครหลักแทบทุกคิวที่ออกกองพิมพ์ต้องอยู่หมด แล้วอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเลิกอะไรเงี้ยมันกินพลังงาน แล้วมันเหน็ดเหนื่อยมากๆในฐานะนักแสดงมันมีซีนที่โหดมากๆซีนที่ใช้พลังงาน พิมพ์ไม่เคยบ่นเลย แล้วก็แบบให้กำลังใจเราด้วยซ้ำอะ นึกออกไหมแบบโหเวลาเราถ่ายเราจะเดือดมากเราจะเหนื่อยเราจะอะไรเงี้ยการเป็นพิมพ์ที่เป็นคนที่ปล่อย energy แบบว่าเฮ้ยสู้ๆนะพี่อะไรเงี้ยออกมา เพราะฉะนั้นเราเลยประทับใจในสิ่งนี้ของน้องพิมพ์กลายเป็นคนที่แบบว่าจากเดย์แรกที่เราเจอกันตั้งแต่สมัย F4 ฮะน้องโตขึ้นเรื่อยๆเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเก่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราเชื่อมั่นว่าพิมพ์เป็นนักแสดงมืออาชีพที่แบบสบายแล้วอ่ะน้องสามารถไปเจองานอื่นๆหรือว่างานที่แบบแตกต่างหลากหลายอะไรเงี้ยได้เป็นร้อยเป็นพันงานได้เลยครับ พลอยกับพิมก็เคยร่วมงานกันครั้งหนึ่งนะคะ ตอนซีรีส์เรื่อง Blacklist ตั้งแต่ตอนนั้นจนแบบได้มาร่วมงานกันใหม่หนูรู้สึกว่าพิมก็ยังเป็นพิมที่ยังดูแบบน่ารักสดใสแล้วก็แบบแฮปปี้กับทุกๆคนอะไรเงี้ยเข้ากับทุกคนง่ายมากๆเลยค่ะคือตัวเราเองอะยังจะต้องเอาบทมานั่งอ่านในซีนเพื่อที่จะทบทวน แต่มันจะมีน้องคนหนึ่งอะที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องอ่านบทก่อนเข้าซีนก็ได้แต่พอเริ่มซีนปุ๊บน้องเขาจำได้แบบทั้งพารากราฟที่มีเราก็แบบอึ้งกับน้องมากๆที่น้องเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆสำหรับพลอย ตอนที่เราเวิร์กช็อปกันเนี่ยพิมพ์นั่งแบบตีตารางแบบอันนี้อันแรกก็คือแบบตัวละครที่แบบเคยเล่นมาแล้วกับแบบที่ผ่านมาแล้วก็ตัวละครฟ้าว่ามันเหมือนมันต่างกันยังไงก็คือนั่งเขียนเส้นแบบเส้นชีวิตว่าแบบเป็นยังไงด้านความรักก็คือแน่นอนว่ามันต้องต่างกันอยู่แล้วเราจะได้แบบสโคปให้มันแบบชัดขึ้นว่าฟ้ามันเป็นยังไงแล้วก็อีกอันนึงก็คือเวลาเวิร์กช็อปเราก็ได้ทำแบบหลายเอ็กซ์ไซส์มากในการเวิร์กกับตัวละครว่าแบบเอ็กซ์ไซส์นี้มันเวิร์กกับตัวละครในพาร์ทของอย่างนี้นะของเวิร์กกับพาร์ท EP นี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราแบบดึงมาใช้อันนี้ถ้าเกิดอยากเข้ามือได้ก็ทำเหมือนเดิมก็ได้แล้วค่อยบอกว่ามองกันแบบ1 นาทีใช่เรื่องนี้มันต่างตรงที่ว่าเราจะมีแบบเอ็กซ์ไซส์ที่ดึงมาใช้เพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่มันต้องใช้แบบความจินตนาการสูงอะพี่คือเรื่องนี้มันแบบคือตัวละครพิมพ์อาจจะไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรมากแต่สิ่งที่ท้าทายสถานการณ์ที่ตัวละครนี้ไปเจอเพราะว่าสถานการณ์ที่ตัวละครนี้ไปเจอมันเป็นสิ่งที่มันเหนือความเป็นจริงอะพี่มันเป็นจินที่มันต้องใช้จินตนาการสูงในการแบบนึกว่ามันจะเป็นยังไงแบบอะไรอย่างนี้มันเลยอาจจะต้องแบบมีเครื่องมือในการแบบใช้แบบเวลารู้สึกอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็มีความเหมือนแล้วก็ความต่างนะคะความเหมือนก็คืออาจจะคิดอะไรเยอะแล้วก็ค่อยพูดออกมาส่วนความต่างหนูว่าน้องพรีมไม่ค่อยเหมือนฟ้าตรงที่ว่าคือฟ้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รู้สิ่งที่ตัวเองอยากรู้แล้วก็ให้ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้แต่ว่าน้องพรีมหนูไม่เห็นว่าเป็นขนาดฟ้าค่ะ ใช่น้องพรีมก็จะคุยเล่นสบายก็หนูรู้สึกว่าน้องพีมกับฟ้าเนี่ยดูมีความแบบคล้ายกันตรงที่เขาดูเป็นคนที่ใส่ใจเพื่อนดูแบบแคร์เป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะเหมือนใส่ใจรายละเอียดเหมือนน้องพีมเขาจะเข้าซีนปุ๊บอะคือเขาพูดได้หมดเลยโดยที่แบบบางทีแบบไม่จำเป็นต้องแบบมานั่งท่องหน้าเสร็จทั้งที่บทเขาอะยาวมากแบบหลายซีนแต่เหมือนเขาอะสามารถจำทุกซีนได้หมดเลยคือทำการบ้านมาดีมากแล้วก็ความจำดีมากครับผมงั้นสอนหน่อยโอเคถ้าเกิดได้พูดถึงตัวละครอื่นก็จะมีพี่พลอยพี่ขิงเอิญ3 คนนี้ซึ่งผมยังพูดอะไรมากไม่ได้แล้วกันในเรื่องบทอินิกมามันเป็นเรื่องของการตามหาความจริงว่าใครคือคนร้ายอ่ะพูดง่ายๆผมบอกได้แค่นี้ว่าการได้ร่วมงานกับทั้งพี่พลอยพี่ขิงเอิญสนุกมากแล้วก็การที่น้องๆเต็มที่กับมันมันทำให้เราแบบสนุกที่จะดีไซน์ตัวละคร
ทั้ง3ตัวเนี้ยไปด้วยกันกับน้องๆแน่นอนน้องๆมีคนที่แบบทั้งใหม่มากๆอย่างเอิญที่แบบแทบไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยหรือว่าพี่พลอยที่แบบว่าโอ๊ยผ่านละครมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพอน้องๆมาด้วย energy ที่แบบอยากจะท้าทายตัวเองทั้งหมดเลยเราสัญญาได้เลยว่าคนดูได้ดูเรื่องนี้จะได้เห็นเฉดที่แตกต่างของทั้ง3คนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนดีไม่ดีจะกลายเป็นตัวละครที่แบบคนดูชอบไปเลยด้วยซ้ำมั้งอะไรอย่างเงี้ย เดินพิษเกียรติใจของก้าวคน